น้องน้ำมนต์เล่นอะไรอยู่นะคะลูกเล่นสลามค่ะไหนสลามสีอะไร what color ว่ายไว้โอ้สลามเป็นอย่างนี้เองแล้วน้ำมนต์กำลังเล่นยังไงอยู่คะลูกแม่บี มีแม่บีด้วยนี่จะแบ่งให้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้แบบไหนอ่ะให้หล่นก่อน เอาใหม่ใช่ไหมคะหล่นก่อนหล่นก่อนนี่ละต้องขยันก่อนต้องอะไรนะคะเวงน้ำหรือเวงน้ำแล้วนี่เอาออกได้ขยับต่อเขย่าเหรอคะเฮ้ยเวงหนอนเลยอ่ะไหนนี่ไงไหนหนอนหัวหมักเลยฮะหัวหมักเลยไงโอ้สลามนี่เล่นคนเดียวได้ไหมน้ำมนต์เล่นคนเดียวได้ไหมคะสลามต้องเล่นกับใครคะต้องพี่พลอยแล้วต้องมีใครอยู่ด้วยคะยายเพราะว่าอะไรลูกเล่นคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเผลอไปกินใช่ไหมใช่เปล่าเด็กเล่นคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะใช่ป่ะลูกเขย่าทำไมเขย่าเอาอีกแล้วสรุปแล้วจะเล่นสรุปแล้วจะโชว์อะไรเนี่ยจะโชว์อะไรคะเป็นม้าเลยฮะเป็นม้าเลยเป็นม้าได้ไงอ่ะเป็นหนอนเลยเป็นหน่อยนะจินตนาการนี่ตัวอะไรอ่ะไดโนเสาร์เลยว ายเอ้าน้ำมนต์เลยเกลียดเลยเตี้ยเลยเฮ้ยว้าวหลุดมาแล้วอีวายนอนหัวขับไปยังกระดึบน้ำมนต์เราไปรับพี่พลอยก่อนดีไหมคะแล้วเราไปกินไอศครีมกันด้วยนะคะวิเอาเปล่าทีเล่นของเล่นงั้นเราเลิกเล่นก่อนได้ไหมเราไปล้างมือแล้วโอ้ไม่ฟังเลยสงสัยต้องเล่นอยู่บ้านคนเดียวแน่เลยรูปหนอนแม่บีมสรุปแล้วตกลงรักแม่บีหรือแม่แปมคะน้องบีมรักแม่บีหรือแม่แปมคะแม่บีแล้วไม่รักแม่แปมเหรอคะรักแล้วรักใครมากกว่ากันคะรักใครมากกว่ากันคะพี่กินอยู่กับแม่บีนะย่าเพชรแล้วก็มูนแล้วก็ย่าอ่อนตัวเล็กมูนตัวใหญ่อยู่ข้างๆแม่บีนะคะโอเคค่ะจบแล้วค่ะสวัสดีแม่ก่อนค่ะส